รถไฟสายมรณะจ้าครั้งแรกของฉันมันก็จะแบบเงียบๆดีเนาะช่วงเที่ยวช่วงโควิดแต่ถ้าไม่ออกมาเราก็ไม่รู้สักทีว่ามันเป็นยังไงเป็นการตัดสินใจที่กระชั้นชิดมากคิดป๊บคิดเป่าเดินทางเลยจ้าชีวิตมันสั้นแต่โลกมันใหญ่ใช่ซะยายเฮีย